พี่น้องมุกกุ้มขาวๆนู้นเป็นหันนกด้วยค่ะเราอยู่ใกล้ๆก็เห็นนกเป็ดน้ำคู่นึงทุกป่องก็แต่ว่าไกลหรอค่ะไกลกันล่ะแต่มองขาวๆเป็นเส้นล่ะนกจ้ะถึงหัวกับเสียงนกคือกันเสียงนกละงุ้มได้มาเนี่ยล้มกับพ่อล้มพี่น้องจ้ะเอ้ยโอ้เอาเข้าไปลูกได้หรอกจ้ะนกพี่น้องนกเป็ดน้ำตุ้มตามเยอะเสียงนกจะมันมวนค่ะพี่น้อง